วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูสำหรับหนูน้อยวัยกำลังซนแล้วก็หนูน้อยวัยกำลังโตมาฝากกันค่ะเมนูจากไข่เมนูนี้มีรสหวานจากผลไม้ซึ่งเป็นรสหวานจากธรรมชาติช่วยให้หนูน้อยทานง่ายขึ้นไปดูวิธีทำเมนูไข่ต้มฟรุตสลัดกันเลยค่ะนำไข่ต้มและผลไม้ที่หั่นชิ้นเล็กๆนะคะใส่ลงในชามผสมเติมมายองเนสค่ะใส่ได้ปริมาณตามชอบเลยนะคะชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะจากนั้นก็คนเบาๆนะคะเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้หนูน้อยแล้วค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ